ช่วงก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยอยากเลยตัดเสียงออกเลยนะอย่าลืมไปดูนะครับEp4 Fishing นะอย่าลืมสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับตัวผมเฟรมFishingคนเดียวนะครับผมวันนี้ผมมาตกหมายที่ห้วยหลวงครับให้ดูบรรยากาศนะครับอากาศวันนี้อากาศไม่ค่อยเต็มใจนะครับผมมีลมแรงนิดนึงมีขึ้นด้วยครับแล้วทางก็มีน้ำมาตกปลากันนะครับผมมีคันตกในเดือน3 คันแล้วก็สปิลอีก1 คันนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับผมได้เลยเฮ้ยเอาว่ะเป็นฟิชชิ่งแตกแล้วครับโอ้สุดยอดเลยนี่นะครับตัวแรกของวันนี้โอ้โหสุดยอดว่ะ
แม่ไปรับบ้านอยู่บ้านใครล่ะบ้านเนี่ยทางบนใต้ตรงไหนอ่ะอยู่ท้ายบ้านเลยเนี่ยอ๋อเลยลงไปเลยทางแยกโรงเรียนนี้ถึงอะไรไหมกล้วยทรายห้องกล้วยทรายไหมบ่อทรายอ่ะเกือบถึงนี่นะจับกล้องไว้เลยโอ้โหเด็ดมันโชว์ใหญ่เด็ด